สวนสัตว์อยู่ที่นั่น สวนสัตว์อยู่ที่นั่น 안녕하세요. 이번에는 동물원에서입니다. 수원삿이 동물원인데요. 유 있다. 티난 저기. 동물원이 저기에 있어요. สวนสัตว์อยู่ที่นั่น สวนสัตว์อยู่ที่นั่น 여기 크랍이라고 해야지 존댓말이 되겠죠. 지금 수원삿 유티난 여긴 반말이니까 여기 크랍이 있어야지 요가 되겠죠. สวนสัตว์อยู่ที่นั่น สวนสัตว์อยู่ที่นั่น 남자는 크랍, 여자는 카. สวนสัตว์อยู่ที่นั่น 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 요 수원삿의 수원이 이게 정원이란 뜻이고요. 정원. 삿은 동물이란 뜻입니다. 그래서 동물원이 되죠. 티나 할 때 나는 저기가 되고 저가 되고 영어의 대시죠. 티가 무슨 장소, 저기 이렇게 되는 거죠. สวนสัตว์อยู่ที่นั่น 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 ยีราฟอยู่ตรงนั้น ยีราฟอยู่ตรงนั้น 기랍, 영어의 지라프죠. 기린. 영어에서 온 것 같아요. 유 있다. 뜨렁난도 저기입니다. 여기에 뜨렁도 뭐뭐 어디에 이런 뜻이 있어요. 나니 보죠. 나니 영어의 대시죠. 저 ยีราฟอยู่ตรงนั้น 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 หมีอยู่ที่ไหน หมีอยู่ที่ไหน 미, 곰, 유 있다. 유티날 이제는 한 번에 다 배우시죠? 어디에 있나 유티나이 유가 있다 티 장소 나이 어느 장소에 있나 หมีอยู่ที่ไหน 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 ช้างอยู่ที่ไหน ช้างอยู่ที่ไหน 창 코끼리 유가 있죠 티 어디에 나이가 어느 곳에 있나요? ช้างอยู่ที่ไหน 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 코끼리 창 맥주죠. งูอยู่ที่ไหน งูอยู่ที่ไหน งู 뱀입니다. 유가 있을 유입니다. 있을 유. 티 장소. งูอยู่ที่ไหน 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 제가 สิงโตอยู่ที่ไหน สิงโตอยู่ที่ไหน 사자 있다. 티 장 어디에 곳에 나이 어느 สิงโตอยู่ที่ไหน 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 สิงโตอยู่ที่ไหน
สิงโตอยู่ที่ไหน สิงโตอยู่ที่ไหน ผมมีกล้องถ่ายรูป ดิฉันมีกล้องถ่ายรูป 나, 미, 있다. 클롱 타이룹 사진기입니다. ผมมีกล้องถ่ายรูป ดิฉันมีกล้องถ่ายรูป ผมมีกล้องถ่ายรูป ดิฉันมีกล้องถ่ายรูป 클롱이 기계, 요 사진기 기에 해당하는 겁니다. ผมมีกล้องถ่ายรูป ดิฉันมีกล้องถ่ายรูป ผมมีกล้องถ่ายรูป ดิฉันมีกล้องถ่ายรูป ผมมีกล้องถ่ายรูป ดิฉันมีกล้องถ่ายรูป ผมมีกล้องถ่ายวิดีโอด้วย ดิฉันมีกล้องถ่ายวิดีโอด้วย 나, 있다. 클롱 타이루 비디오 카메라. 두어이가 뭐뭐도. ผมมีกล้องถ่ายวิดีโอด้วย ดิฉันมีกล้องถ่ายวิดีโอด้วย ผมมีกล้องถ่ายวิดีโอด้วย ดิฉันมีกล้องถ่ายวิดีโอด้วย ผมมีกล้องถ่ายวิดีโอด้วย ดิฉันมีกล้องถ่ายวิดีโอด้วย ผมมีกล้องถ่ายวิดีโอด้วย ดิฉันมีกล้องถ่ายวิดีโอด้วย ผมจะหาแบตเตอรี่ได้ที่ไหน ดิฉันจะหาแบตเตอรี่ได้ที่ไหน 다이티나이 이거 아까 있었죠? 평소문 나오고 다이티나이 어디서 가능합니까? 다이가 가능 티나이 어디 폼나 자 뭐뭐 할 거다 아 찾다 배터리입니다. 배터리 나는 미래형이죠. 배터리를 찾을 건데 이렇게 나오는데 다이티나이 어디서 가능할까요? ผมจะหาแบตเตอรี่ได้ที่ไหน ดิฉันจะหาแบตเตอรี่ได้ที่ไหน ผมจะหาแบตเตอรี่ได้ที่ไหน ดิฉันจะหาแบตเตอรี่ได้ที่ไหน ผมจะหาแบตเตอรี่ได้ที่ไหน ดิฉันจะหาแบตเตอรี่ได้ที่ไหน ผมจะหาแบตเตอรี่ได้ที่ไหน ดิฉันจะหาแบตเตอรี่ได้ที่ไหน ผมจะหาแบตเตอรี่ได้ที่ไหน ดิฉันจะหาแบตเตอรี่ได้ที่ไหน นกเพนกวินอยู่ที่ไหน นกเพนกวินอยู่ที่ไหน 녹 새입니다. 새 펭귄이죠. 펭귄 새가 요 티나이 어디에 있나요? นกเพนกวินอยู่ที่ไหน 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 จิงโจ้อยู่ที่ไหน จิงโจ้อยู่ที่ไหน 징조 캥거루 요 티나이 어디에 있나요? จิงโจ้อยู่ที่ไหน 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 แรดอยู่ที่ไหน แรดอยู่ที่ไหน 커플 써요. แรดอยู่ที่ไหน แรดอยู่ที่ไหน 지금의 뭐 커플 써 이런 거 외우는 거 아닙니다. 문장 구조만 그냥 이해하는 겁니다. แรดอยู่ที่ไหน แรดอยู่ที่ไหน ห้องน้ำอยู่ที่ไหน ห้องน้ำอยู่ที่ไหน 홍남 화장실입니다. ห้องน้ำอยู่ที่ไหน ห้องน้ำอยู่ที่ไหน 남이
남, 물이고요. 홍이 방입니다. 방. 영어의 룸이죠. ห้องน้ำอยู่ที่ไหน ห้องน้ำอยู่ที่ไหน 어디에 있나요? ห้องน้ำอยู่ที่ไหน ห้องน้ำอยู่ที่ไหน มีร้านกาแฟอยู่ตรงนั้น มีร้านกาแฟอยู่ตรงนั้น 미, 있다. 랑카페, 커피숍입니다. 커피숍. 유, 있다. 롱난, 저기. 나니, 저기입니다. 저. มีร้านกาแฟอยู่ตรงนั้น มีร้านกาแฟอยู่ตรงนั้น 영어의 대시죠. มีร้านกาแฟอยู่ตรงนั้น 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 มีร้านอาหารอยู่ตรงนั้น มีร้านอาหารอยู่ตรงนั้น 물어본 거예요. 누가 이 근처에 태원이 미 란하 마이캅 식당이 있냐고 물어보니까 있어요. 있다. 랑아한 식당 어디에? 뭐뭐 어디에 있다. 저기 요것도 있답니다. 있다. 또 요거는 위치하다 이런 말이죠. 요거는 있다, 존재하다 이 말이고요. มีร้านอาหารอยู่ตรงนั้น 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 요게 란이 มีร้านอาหารอยู่ตรงนั้น มีร้านอาหารอยู่ตรงนั้น 아한이 음식입니다. 음식 상점 가게죠. 가게 상점이 아니고 มีร้านอาหารอยู่ตรงนั้น มีร้านอาหารอยู่ตรงนั้น อูฐอยู่ที่ไหน อูฐอยู่ที่ไหน 우 낙타 อูฐอยู่ที่ไหน อูฐอยู่ที่ไหน กอริลลาและม้าลายอยู่ที่ไหน กอริลลาและม้าลายอยู่ที่ไหน 고릴라 레 그리고 마라이 얼룩말입니다. กอริลลาและม้าลายอยู่ที่ไหน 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 เสือและจระเข้อยู่ที่ไหน เสือและจระเข้อยู่ที่ไหน 스아 호랑이 레와 그리고 뭐뭐와 자라켓 악어 เสือและจระเข้อยู่ที่ไหน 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 영어의 and죠 and and สวนสัตว์อยู่ที่นั่น 한바퀴했네요. 복습하겠습니다. สวนสัตว์อยู่ที่นั่น สวนสัตว์อยู่ที่นั่น ยีราฟอยู่ตรงนั้น ยีราฟอยู่ตรงนั้น หมีอยู่ที่ไหน หมีอยู่ที่ไหน
ช้างอยู่ที่ไหน ช้างอยู่ที่ไหน งูอยู่ที่ไหน งูอยู่ที่ไหน สิงโตอยู่ที่ไหน สิงโตอยู่ที่ไหน ผมมีกล้องถ่ายรูป ดิฉันมีกล้องถ่ายรูป ผมมีกล้องถ่ายวิดีโอด้วย ดิฉันมีกล้องถ่ายวิดีโอด้วย ผมจะหาแบตเตอรี่ได้ที่ไหน ดิฉันจะหาแบตเตอรี่ได้ที่ไหน นกเพนกวินอยู่ที่ไหน นกเพนกวินอยู่ที่ไหน จิงโจ้อยู่ที่ไหน จิงโจ้อยู่ที่ไหน แรดอยู่ที่ไหน แรดอยู่ที่ไหน ห้องน้ำอยู่ที่ไหน ห้องน้ำอยู่ที่ไหน มีร้านกาแฟอยู่ตรงนั้น มีร้านกาแฟอยู่ตรงนั้น มีร้านอาหารอยู่ตรงนั้น มีร้านอาหารอยู่ตรงนั้น อูฐอยู่ที่ไหน อูฐอยู่ที่ไหน กอริลลาและม้าลายอยู่ที่ไหน กอริลลาและม้าลายอยู่ที่ไหน เสือและจระเข้อยู่ที่ไหน เสือและจระเข้อยู่ที่ไหน 네, 수고하셨습니다. 다음 시간에 또 뵙겠습니다. 잘 보셨다면 좋아요, 구독 꼭 부탁드립니다. 화이팅 하십시오. 화이팅입니다.